สำหรับข้อที่4นะครับคือการตีขึ้นรูปแบ่งเป็น4ชนิดนะครับการตีขึ้นรูปแบบกรรมวิธีที่มีมานานแล้วเช่นการใช้ค้อนตีชิ้นงานที่วางอยู่บนทั้งได้เป็นอาวุธเช่นมีดขวานหอกและดาบเป็นต้นนะครับในปัจจุบันงานตีขึ้นรูปนี้เป็นที่นิยมอย่างกว้างขวางเพราะว่าสามารถผลิตได้อย่างรวดเร็วมีความเที่ยงตรงสูงนะครับและต้นทุนต่ำการตีขึ้นรูปกระทำได้ทั้งที่อุณหภูมิของห้องนะครับงานที่ได้จะมีผิวเรียบและขนาดที่เที่ยงตรงสูงแต่วัตถุดิบนั้นต้องมีความเหนียวพอที่จะสามารถทนต่อแรงสูงได้สำหรับการตีขึ้นรูปที่อุณหภูมิสูงใช้แรงในการตีน้อยได้ขนาดที่เที่ยงตรงแต่ผิวงานไม่ค่อยดีนะครับ 1. การตีขึ้นรูปด้วยแม่พิมพ์ชนิดเปิดเป็นกรรมวิธีอย่างง่ายนะครับโดยชิ้นงานที่ถูกตีอยู่ระหว่างแม่พิมพ์หน้าราบ2แผ่นนะครับเพื่อลดความสูงด้วยแรงกดนะครับการใช้การกดทำให้ชิ้นงานทรงกระบอกเกิดการเปลี่ยนรูปไปคือมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเพิ่มขึ้นแต่มีความสูงลดลงนะครับแต่ในทางปฏิบัติชิ้นงานที่ได้จริงจะได้เป็นรูปทรงกระบอกตรงกลับกลายเป็นทรงกระบอกที่ป่องตรงกลางนะครับดังรูปข้างล่าง 5.13 นะครับอันเนื่องมาจากสาเหตุ2ประการคือค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานของชิ้นงานร้อนสูงกว่าแม่พิมพ์และอีกวิธีการหนึ่งคือการถ่ายเทความร้อนที่บริเวณผิวหน้าของแม่พิมพ์กับชิ้นงานจนเกิดการต้านทานในการเปลี่ยนรูปนะครับ 2. การตีขึ้นรูปด้วยแม่พิมพ์ชนิดปิดนะครับเป็นการตีขึ้นรูปด้วยแม่พิมพ์ชนิดปิดหรือบางทีเรียกว่า repetition die for fawning เป็นการนำชิ้นงานไปตีระหว่างแม่พิมพ์ที่มีโพรงอยู่ภายในดังรูป 5.14 นะครับในการตีชิ้นงานก็จะเปลี่ยนรูปไปตามรูปร่างของแม่พิมพ์อย่างค่อยเป็นค่อยไปแต่จะเกิดคีบยื่นออกมารอบขอบชิ้นงานอันเนื่องมาจากระยะเผื่อระหว่างแม่พิมพ์คีบดังกล่าวต้องมีการตัดออกภายหลังนะครับดังรูป 5.15 การตีขึ้นรูปแบบไม่มีคีบนะครับการตีขึ้นรูปแบบนี้ต้องคำนวณปริมาณของวัตถุดิบเพื่อให้พอดีกับโพรงของแม่พิมพ์มิฉะนั้นชิ้นงานที่จะมีขนาดรูปร่างที่ผิดไปการตีขึ้นรูปแบบไม่มีคีบนี้ไม่นิยมใช้กับงานตีขึ้นรูปที่มีความเที่ยงตรงสูงเครื่องจักรและเครื่องมือที่ใช้ต้องมีความเที่ยงตรงด้วยใช้แรงและอุณหภูมิในการขึ้นรูปค่อนข้างต่ำวัตถุดิบในการขึ้นรูปจะต้องไม่แข็งมากเช่นอลูมิเนียมและแมกนีเซียมนะครับนี่คือการทำเหรียญเป็นอีกลักษณะหนึ่งของการตีขึ้นรูปแบบไม่มีคีบนะครับชิ้นงานที่ได้ต้องมีผิวเรียบสามารถนำไปใช้งานได้เลยเหรียญที่ได้ทำด้วยวิธีนี้เช่นเหรียญเงินตาเหรียญที่ระลึกและเหรียญพระเป็นต้นนะครับ 4. การตีขึ้นรูปในลักษณะอื่นๆนะครับ 1. การตีขึ้นรูปหัวลักษณะงานนี้เช่นหัวของตะปูน็อตและสลักเกลียวที่ผลิตจำนวนมากจะใช้การตีขึ้นรูปเพราะรวดเร็วและต้นทุนต่ำนะครับวัตถุดิบเป็นแท่งทรงกระบอกเมื่อผ่านการตีแล้วจะเปลี่ยนรูปไปคือมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเพิ่มขึ้นแต่ความยาวลดลงดังรูป 5.19 นะครับแสดงให้เห็นถึงขั้นตอนการตีรูปขึ้นรูปหัวนะครับการตีขึ้นรูปหัวมีลักษณะหลายลักษณะเป็นการขึ้นรูปหัวตะปูโดยใช้แม่พิมพ์เปิดเป็นการขึ้นรูปด้วยแม่พิมพ์ตัวผู้และแม่พิมพ์ตัวเมียนะครับ 2. การต่อขึ้นรูปเป็นการตีขึ้นรูปเพื่อลดขนาดของเส้นผ่าศูนย์กลางของท่อหรือแท่งทรงกระบอกนะครับดังรูป 5.21 ได้ชิ้นงานในลักษณะ
ขึ้นอยู่กับขนาดของรูปร่างของแม่พิมพ์ทำได้ทั้งงานที่มีขนาดเล็กและขนาดใหญ่ดังรูป 5.22 นะครับดังรูปนี้นะครับ 3. การตีขึ้นรูปแบบรีดเป็นการขึ้นรูปในลักษณะอัดรีดลักษณะการทำงานคล้ายกับการรีดร้อนผิดที่รูปรีดมีลักษณะเป็นครึ่งวงกลมหรือรูปเบี้ยวดังรูป 5.23 ลูกรีดจะหมุนแบบต่อเนื่องแต่จะหมุนเคลื่อนที่บนชิ้นงานเฉพาะบริเวณที่ต้องการขึ้นรูปเท่านั้นนะครับ 4. การขึ้นรูปแบบโคจรกระบวนการขึ้นรูปแบบวิธีนี้เป็นเทคนิคที่ช่วยลดแรงกระทำแรงกดเพราะว่าแรงกดจะถ่ายจากแม่พิมพ์ลงมาบนผิวงานเป็นบางส่วนเท่านั้นเนื่องจากแม่พิมพ์ตัวบนมีลักษณะเป็นรูปกลวยดังรูป 5.24 งานในลักษณะนี้จะเป็นงานที่ถูกขึ้นรูปด้านเดียวอีกด้านหนึ่งจะมีผิวที่ราบเรียบนะครับ 5. ฮอบบิทเป็นกระบวนการที่ตีขึ้นรูปอึดแบบหนึ่งที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงรูปโดยการใช้เหล็กแข็งกดลงบนเหล็กที่อ่อนกว่าหรือโลหะอ่อนที่ถูกประคบอยู่ในที่ยึดโลหะอ่อนจะถูกอัดจนได้รูปร่างตามความต้องการแรงกดอัดจะกระทำอย่างต่อเนื่องด้วยเครื่องอัดระบบไฮดรอลิกนะครับดังรูป 5.25 ครับ